วัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆและถูกซ่อนอยู่ใต้ฝ่าเท้าของเรามาตลอดนั่นก็คือเรื่องของดินครับในฐานะคนที่คลุกคลีกับการปลูกต้นไม้และชอบศึกษาหาข้อมูลผมบอกได้เต็มปากเลยว่าดินเนี่ยไม่ใช่แค่เศษฝุ่นเศษผงเปื้อนๆนะครับแต่มันคือรากฐานที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบนโลกเลยวันนี้เราจะมาย่อยข้อมูลจากงานวิจัยและคู่มือการจัดการดินระดับโลกให้กลายเป็นเทคนิคที่ฟังสนุกเข้าใจง่ายและที่สำคัญนำไปใช้ได้จริงในส่วนของคุณครับก่อนอื่นเลยขอเริ่มด้วยคำถามคลาสสิกที่ผมเชื่อว่าหลายคนต้องเคยเจอหรืออย่างน้อยก็เคยสงสัยครับเคยไหมครับซื้อปุ๋ยสูตรพรีเมียมกระสอบละตั้งแพงหวังว่าต้นไม้จะโตวันโตคืนแต่ปรากฏว่านิ่งสนิทแถมแคระแกรนไม่ยอมโตอีกต่างหากปัญหานี้สร้างความปวดหัวให้คนทำเกษตรหรือคนที่ชอบปลูกต้นไม้หลังบ้านมานักต่อนักแล้วครับความจริงก็คือบ่อยครั้งเลยนะจำเลยไม่ใช่ปุ๋ยที่ไม่ได้มาตรฐานหรอกครับแต่รากเหง้าของปัญหาอยู่ที่สุขภาพของดินต่างหากลองคิดดูสิครับถ้าเราไม่เข้าใจดินก็เหมือนเราพยายามสร้างบ้านหลังใหญ่บนฐานรากที่กำลังพังทลายมันจะไปรอดได้ยังไงล่ะครับย้อนกลับไปสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราท่านเก่งมากนะครับท่านอ่านดินผ่านประสาทสัมผัสล้วนๆท่านดูสีดมกลิ่นจับความร่วนซุยหรือแม้แต่สังเกตว่ามีวัชพืชอะไรขึ้นบ้างเพื่อประเมินว่าดินตรงนั้นดีไหมแต่พอมาในยุคปัจจุบันวิทยาศาสตร์ก็ได้มอบเครื่องมือเจ๋งๆอย่างการตรวจค่า pH การวิเคราะห์ธาตุอาหารในห้องแลบหรือการเทียบสีดินตามมาตรฐานสากลเข้ามาช่วยสิ่งที่น่าทึ่งมากๆคือ2แนวทางนี้ไม่ได้ขัดแย้งกันเลยนะครับเราสามารถเอาศิลปะการสังเกตแบบโบราณมาจับคู่กับหลักการทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ได้อย่างลงตัวสุดๆไปเลยครับส่วนที่1เทคนิคการสังเกตดินศาสตร์แห่งประสาทสัมผัสเอาละครับเรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันเลยดีกว่ามาดูกันว่าเราจะใช้ประสาทสัมผัสของเราประเมินหน้าดินเบื้องต้นได้ยังไงบ้างเริ่มที่สายตาของเราก่อนเลยครับรู้ไหมครับว่าสีของดินเนี่ยเปรียบเสมือนลายนิ้วมือที่คอยบอกเล่าประวัติศาสตร์ของมันเลยนะครับถ้าคุณขุดลงไปแล้วเจอดินสีดำหรือสีเข้มจัดนั่นคือสัญญาณของความอุดมสมบูรณ์ครับบ่งบอกว่าดินมีอินทรียวัตถุอยู่เพียบแต่ถ้าดินออกเป็นสีแดงหรือสีน้ำตาลอมเหลืองมักจะแปลว่าดินตรงนั้นระบายน้ำและอากาศได้ดีเยี่ยมเพราะธาตุเหล็กในดินทำปฏิกิริยากับออกซิเจนได้อย่างสมบูรณ์ในทางกลับกันต้องระวังให้ดีเลยครับถ้าดินมีสีซีดๆสีเทาหรือมีจุดปราดสีส้มๆเทาๆปนอยู่นั่นคือสัญญาณเตือนภัยว่าพื้นที่ตรงนั้นมักจะมีน้ำท่วมขังและขาดออกซิเจนอย่างหนักครับทีนี้ลองเปลี่ยนมาใช้มือสัมผัสกันบ้างครับนี่คือวิธีที่นักปฏิวิทยาเขาใช้กันจริงๆเลยนะเริ่มต้นง่ายๆแค่หยิบดินที่ชื้นพอประมาณขึ้นมาวางบนฝ่ามือลองสังเกตความรู้สึกแรกดูครับถ้าจับแล้วมันรู้สึกสากๆแห้งๆร่วนหลุดร่วงออกจากกันได้ง่ายอันนี้ชัดเจนครับแสดงว่าดินบริเวณนั้นมีส่วนผสมของทรายอยู่เยอะมากซึ่งดินแบบนี้จะอุ้มน้ำและเก็บปุ๋ยไม่ค่อยอยู่นะครับใส่ปุ๋ยไปเท่าไหร่ก็ซึมหนีหมดขยับสเต็ปมาอีกนิดครับขั้นตอนต่อไปคือลองนวดดินบนฝ่ามือด้วยนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ถ้านวดปุ๊บแล้วดินมันเกาะตัวกันเป็นก้อนได้บ้างแตกเป็นเม็ดเล็กๆนุ่มมือแถมยังมีช่องว่างโปร่งๆโหนี่คือลักษณะของดินร่วนครับซึ่งเป็นดินในฝันของคนปลูกต้นไม้ทุกคนเลยเพราะไม่มีสมดุลที่เพอร์เฟกต์มากทั้งการกักเก็บน้ำและการระบายอากาศรากพืชจะเดินได้สะดวกสุดๆไปเลยครับแล้วถ้าเราอยากรู้ว่าดินของเรามันเหนียวแค่ไหนล่ะต้องใช้วิธีที่เรียกว่าการทดสอบริบบิ้นครับลองเอาดินชื้นๆมาบีบแล้วดันให้ยื่นออกไปยาวๆระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ดูถ้ามันยื่นออกไปได้ยาวเฟื้อยเกิน5เซนติเมตรโดยไม่ขาดหลุดลงมายินดีด้วยครับคุณเจอกับดินเหนียวของแท้เข้าให้แล้วดินเหนียวเนี่ยอุ้มน้ำและธาตุอาหารได้ดีเยี่ยมก็จริงนะครับแต่ถ้าเหนียวจัดเกินไปโครงสร้างมันจะแน่นทึบทำให้น้ำไม่ซึมและเผลอๆจะทำให้รากพืชขาดอากาศหายใจเอาง่ายๆครับตากับมือเป็นแล้วกลิ่นก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับดินที่ดีดินที่มีชีวิตจะต้องมีกลิ่นหอมสะอาดเป็นกลิ่นไออุ่นของดินแบบธรรมชาติที่เกิดจากการทำงานของจุลินทรีย์ชั้นดีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหยิบดินขึ้นมาดมแล้วได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นเปรี้ยวหรือกลิ่นตุๆเหมือนไข่เน่าอันนี้ต้องเบรกหัวทิ่มเลยครับเพราะมันแปลว่าระบบน้ำและอากาศในดินตรงนั้นมีปัญหาขั้นวิกฤตเกิดสภาวะขาดออกซิเจนจนแบคทีเรียตัวร้ายเข้ามายึดพื้นที่ไปเรียบร้อยแล้วครับอีกหนึ่งตัวชี้วัดที่ทรงพลังและเห็นภาพที่สุดก็คือสิ่งมีชีวิตในดินครับโดยเฉพาะพระเอกของเราอย่างไส้เดือนดินข้อมูลจากหลายๆงานวิจัยยืนยันตรงกันเลยว่าไส้เดือนคือวิศวกรและคันไถชั้นยอดตามธรรมชาติมวลของมันเนี่ยมีธาตุไนโตรเจนสูงกว่าดินปกติถึง5เท่าแถมยังมีฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมสูงปรี๊ดถ้าคุณขุดหน้าดินแล้วเจอไส้เดือนตัวอ้วนๆ
เจอรากพืชที่แผ่ขยายสวยงาม หรือเห็นเศษซากใบไม้ที่กำลังผุพังตามธรรมชาติ ยิ้มกว้างๆได้เลยครับสุขภาพดินของคุณยอดเยี่ยมแน่นอนมาถึงเทคนิคที่ใครๆก็ทำได้ที่บ้านครับนั่นคือการทดสอบการระบายน้ำวิธีการก็ชิลมากแค่ขุดหลุมให้ลึกสัก30 เซนติเมตรแล้วเทน้ำลงไปให้เต็มหลุมเลยจากนั้นก็ตั้งนาฬิกาจับเวลาครับถ้าน้ำซึมหายวับไปหมดภายใน 1-2 ชั่วโมงถือว่าการระบายน้ำดีเยี่ยมโครงสร้างดินโปร่งกำลังดีแต่ถ้าน้ำยังแช่ขังอยู่นานเกิน3 ชั่วโมงอันนี้สัญญาณอันตรายครับเพราะชั้นดินข้างล่างน่าจะมีปัญหาการอัดตัวแน่นขืนเอาพืชไปปลูกตรงนั้นโอกาสที่รากจะเน่าตายมีสูงมากๆครับถึงเราจะใช้ตาดูมือจับจมูกดมเก่งแค่ไหนแต่มันมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับที่เราไม่มีทางมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เลยนั่นคือค่าความเป็นกรดด่างหรือที่เราเรียกกันติดปากว่าค่า pH ของดินครับค่า pH ที่ถือว่าสมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับการดูดซึมธาตุอาหารของพืชส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ 5.5 ถึง 7.0 ครับถ้าดินของคุณเป็นกรดจัดหรือด่างจัดเกินไปมันจะทำหน้าที่เหมือนแม่กุญแจตัวใหญ่ที่ล็อกธาตุอาหารเอาไว้แน่นเลยต่อให้เราเปย์ค่าปุ๋ยแพงแค่ไหนพืชก็ดูดซึมเอาไปกินไม่ได้ครับนี่แหละคือเหตุผลที่เราควรมีชุดตรวจดินภาคสนามมาช่วยยืนยันความชัวร์ครับส่วนที่ 2 ภาพรวมและประโยชน์ของการรู้จักดินเราเห็นเทคนิคการวิเคราะห์เบื้องต้นกันไปแบบจุใจแล้วทีนี้เรามาถอยออกมามองภาพกว้างกันสักนิดครับว่าการยอมเสียเวลาทำความรู้จักดินอย่างทองแท้เนี่ยมันสร้างความได้เปรียบให้เราอย่างไรบ้างประโยชน์ข้อแรกที่เห็นผลทันตาเลยก็คือมันช่วยให้เราเลิกเดาสุ่มครับเราจะหยุดหว่านปุ๋ยทิ้งหว่านขว้างซึ่งนำไปสู่การประหยัดเงินในกระเป๋าได้อย่างมหาศาลพอเรารู้ว่าดินของเรามีนิสัยยังไงเราก็จะเลือกชนิดพืชและสายพันธุ์ที่เหมาะกับพื้นที่ได้เป๊ะขึ้นปัญหาต้นไม้ไม่โตก็แก้ได้ตรงจุดไม่ใช่มัวแต่ไปแก้ที่ปลายเหตุและที่สำคัญที่สุดมันช่วยสร้างระบบนิเวศและสุขภาพของดินให้สมบูรณ์แข็งแรงอย่างยั่งยืนในระยะยาวนั่นเองครับส่วนที่ 3 ข้อควรระวังในการปรับปรุงดินแน่นอนครับว่าเหรียญย่อมมี2ด้านเสมอแม้การอ่านดินจะสำคัญมากๆแต่กระบวนการนี้มันก็มีข้อจำกัดและข้อควรระวังที่เราต้องรู้ไว้เหมือนกันครับข้อควรระวังอันดับแรกเลยคือสายตาอาจจะหลอกเราได้ครับอย่างดินสีดำปิดปีแม้จะบ่งบอกถึงอินทรีย์วัตถุแต่มันก็ไม่ได้แปลว่าจะเพอร์เฟกต์ 100% เสมอไปมันอาจจะมีความเป็นกรดจัดซ่อนอยู่เงียบๆก็ได้หรือแม้แต่ดินร่วนที่ดูโปร่งสบายมือก็อาจจะขาดธาตุอาหารหลักได้เหมือนกันนอกจากนี้คู่มือการเก็บตัวอย่างดินเขาย้ำไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าห้ามไปเก็บดินบริเวณที่เป็นทางเดินรถทับแถวคอกสัตว์เก่าหรือบริเวณที่มีปุ๋ยเคมีตกค้างเด็ดขาดเพราะจะทำให้ผลการวิเคราะห์เพี้ยนไปไกลเลยและถ้าเราประเมินผิดแล้วไปฝืนปรับโครงสร้างดินแบบผิดๆดินอาจจะพังหนักกว่าเดิมจนกู่มิกลับเลยนะครับฟังมาถึงตรงนี้มีประโยคนึงที่ผมอยากแชร์จากใจเลยครับและคิดว่ามันอธิบายเรื่องนี้ได้ดีที่สุดผมมองว่าคนปลูกต้นไม้จำนวนมากรีบซื้อปุ๋ยก่อนที่จะรู้จักดินของตัวเองทั้งที่ดินคือพื้นฐานของทุกอย่างถ้าดินไม่พร้อมต่อให้ปุ๋ยดีหรือแพงแค่ไหนพืชก็ใช้ประโยชน์ได้ไม่เต็มที่ลองคิดดูสิครับมันก็เหมือนเราพยายามป้อนอาหารเสริมราคาแพงให้คนป่วยที่ระบบย่อยอาหารพังนั่นแหละครับกินเข้าไปก็ไม่เกิดประโยชน์แถมยังเสียเงินฟรีอีกต่างหากส่วนที่ 4 การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงเอาละครับหลังจากที่เราเข้าใจทั้งหลักการทางวิทยาศาสตร์และศิลปะการดูดินกันไปหมดแล้วเราจะเอาความรู้พวกนี้กลับมาอัพเลเวลสวนที่บ้านไม่ว่าจะเป็นแปลงผักสวนครัวสวนผลไม้หรือสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำเกษตรได้ยังไงบ้างมาดูกันครับผมขอสรุปแนวทางแก้ปัญหาแบบฉบับรวบรัดที่คุณเอาไปใช้ได้ทันทีเลยนะครับถ้าเช็คแล้วพบว่าดินคุณเป็นดินเหนียวจัดให้แก้ความอึดอัดของดินด้วยการเติมปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือทรายหยาบลงไปเพื่อเพิ่มช่องระบายอากาศแต่ถ้าเป็นดินทรายจัดที่ร่วนจนเก็บน้ำไม่อยู่ให้อัดวัสดุอินทรีย์เข้าไปเยอะๆแล้วคลุมด้วยฟางแห้งเพื่อช่วยอุ้มความชื้นครับส่วนปัญหาเคมีถ้าตรวจพบว่าดินเปรี้ยวหรือเป็นกรดให้หว่านปูนขาวเพื่อปรับสภาพและถ้าดินเป็นด่างให้ใช้กรรมฐานหรือปุ๋ยอินทรีย์ที่มีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆเข้ามาช่วยปรับสมดุลครับการแก้ปัญหาให้ถูกจุดเป๊ะๆแบบนี้แหละจะเปลี่ยนพื้นที่ของคุณให้เป็นสวรรค์ของต้นไม้ได้เลยล่ะครับเป็นยังไงกันบ้างครับจากเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้จะเห็นได้ว่าการทำความรู้จักดินไม่ใช่เรื่องวิชาการที่ซับซ้อนเข้าถึงยากอะไรเลยแค่เราเริ่มจากการสังเกตสัมผัสดมกลิ่นและทดสอบง่ายๆด้วยตัวเองก่อนที่เราจะลากันไปผมอยากฟังประสบการณ์จากทุกท่านบ้างครับบ้านใครเคยเจอปัญหาดินเหนียวสุดๆดินทรายจัดหรือแม้กระทั่งเจอดินดำร่วนๆดูดีแต่ดันปลูกอะไรก็ไม่งามบ้างไหมครับลองคอมเมนต์มาเล่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหน่อยครับว่าดินที่บ้านคุณเป็นแบบไหนแล้วมีเทคนิคเด็ดๆในการแก้ปัญหากันยังไงบ้าง
สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านสนุกกับการล้วงความลับของดินในสวนนะครับ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ